ครับสวัสดีครับช่างซ่อมรถมืออาชีพนะครับ FC ทุกท่านนะครับพี่ๆน้องๆถามมาครับในเรื่องของปัญหารถนะครับ Toyota Altis นะครับเวลาขับรถไปเนี่ยตกหลุมเนี่ยมีเสียงดังขึ้นพวงมาลัยนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเวลาจอดนิ่งๆปุ๊บเลี้ยวขวาเนี่ยเสียงดังกึกกึกนะครับว่าน่าเกิดจากอะไรนะครับเท่าที่ผมอ่านปัญหาแล้วนะครับเสร็จแล้วเนี่ยผมก็วิเคราะห์ไปที่ตัวนี้นะครับจากภาพนะครับเราจะเห็นนะครับตัวแหลกพวงมาลัย power นะครับตัวนี้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราจะมีลูกยางนะครับลูกยางยึด1 2นะครับ2ที่นะครับ3ที่4ที่นะครับ4จุดนะครับ1 2 3 4จุดนะครับลักษณะนี้ถ้าเป็นลูกยางเวลาใช้ไปนานๆลูกยางมันหลวมมันก็จะเกิดการขยับการคลอนได้นะครับเวลาเราเลี้ยวปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดเสียงดังกึกกึกกึกลักษณะนี้ตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งนะครับในสาเหตุของความดังนะครับที่เกิดขึ้นนะครับลักษณะนี้นะครับลูกยางนะครับเราจะเห็นนะครับพอเวลาใช้ไปนานปุ๊บมันอาจจะเกิดการให้ตัวการหลวมการสึกนะครับการชำรุดนะครับเสร็จแล้วเนี่ยพอหลังจากนั้นปุ๊บเราก็ซื้อลูกยางมาเปลี่ยนนะครับลูกไม่กี่บาทนะครับ4จุดนะครับหรือถ้าเปลี่ยนจุดเดียวก็ได้นะครับแล้วแต่เรานะครับเราจะเปลี่ยนลักษณะไหนยังไงนะครับอันนี้ภาพเอามาจากในอินเทอร์เน็ตนะครับก็เอามาให้พวกเราดูพวกเราชมกันนะครับเสร็จแล้วตัวที่2ก็คือตัวนี้นะครับตัวลูกหมากนะครับแร็กเนี่ยเขาจะมีลูกหมากนะครับลูกหมากติดแขนแร็กนะครับตัวที่ติดล้อนะครับเขาเรียกลูกหมากตัวติดล้อนะครับตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งครับตัวอีกปัญหาหนึ่งนะครับถ้าเราเกิดอาการเลี้ยวเสียงดังกึกกึกกึกลักษณะนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ช่างนะครับจะดูนะครับนี่นะครับจากภาพนะครับเราจะเห็นนะครับอันนี้ลูกหมากติดแขนแร็กนะครับที่พันเกลียวเข้าไปบริเวณแขนแร็กนะครับนี่นะครับลูกหมากตัวนี้เนี่ยลักษณะเนี่ยมันจะหลวมได้นะครับมันจะคลอนได้นะครับไอ้นี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่จะเกิดเสียงนะครับเวลาเลี้ยวนะครับก็ต้องไล่ดูนะครับในวิถีของความเป็นช่างเนี่ยนี่นะครับภาพที่เราเห็นนะครับจะชัดนะครับลูกหมากติดแขนแหลกนะครับเวลาเราถอดมาปุ๊บเนี่ยเวลาเราดึงขยับปุ๊บมันจะหลวมกึกกึกกึกเลยนะครับให้เราได้ยินเสียงนะครับช่างก็ต้องไล่ดูนะครับพอยกแขนแหลกมาปุ๊บเนี่ยต้องไล่ดูนะครับไล่ดูว่ามันเป็นลักษณะไหนยังไงนะครับแล้วจะมีตัวบูทประคองแหลกเนี่ยบางรุ่นบางคันก็จะเป็นนะครับซึ่งมันอยู่ในกระปุกนะครับกระปุกพวงมาลัยpower นะครับต้องถอดออกมาจะเห็นบูทประคองแหลกนะครับแต่แม่มันก็มีนะครับแต่น้อยไม่เยอะเท่าไหร่นะครับอีกตัวนึงก็คือตัวนี้นะครับตัวยอยพวงมาลัย power นะครับพวงมาลัยที่จะขึ้นมาบริเวณที่เราขับเนี่ยตัวนี้ถ้ามันหลวมเนี่ยมันจะมีกระบาดตัวเล็กอยู่ตัวหนึ่งถ้ามันหลวมมันก็จะดังลักษณะนี้ก็ได้นะครับและอีกตัวนึงที่ช่างจะไปหาก็คือตัวปีกนกร่างนะครับนี่นะครับเราจะเห็นนะครับอันนี้เป็นบูทปีกนกล่างนะครับซึ่งเวลาใช้เป็นนานๆปุ๊บเนี่ยไอ้ลูกยางบูทมันหลวมเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดการคอนการขยับนะครับของบูทปีกนกนะครับเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะเกิดเสียงดังได้เพราะว่าลักษณะเราเลี้ยวขวาเนี่ยปุ๊บมันจะขยับไปด้วยไม่ต้องใช้แรงดึงเยอะนะครับเวลาเลี้ยวขวานะครับพอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยมันก็จะเกิดเสียงดังที่เกิดขึ้นแล้วก็เจอบ่อยนะครับใช้ไปนานๆปุ๊บเนี่ยสภาพของรถเนี่ยปี114นะครับ14ก็ประมาณสัก6ปี7ปีแต่มันก็ยังไม่น่าดังนะในวิถีของความเป็นช่างนะครับแต่ก็ต้องดูนะครับอันนี้เป็นบูทลูกยางนะครับเราสามารถที่จะอัดเปลี่ยนได้นะครับหรือซื้อมาทั้งอันเนี่ยก็ประมาณ1,000กว่าบาทนะครับก็ไม่แพงเท่าไหร่นะครับก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่เราจะลักษณะไหนยังไงนะครับเพราะว่าลูกยางบางรุ่นเนี่ยมันก็ต้องมาทั้งแขนนะครับต้องมาทั้งดุ้นเลยนะครับหมายถึงว่าต้องมาทั้งอะไรนะทั้งปลีกเลยนะครับโดยที่อัดเปลี่ยนไม่ได้นะครับลักษณะนั้นแต่ถ้าอัดเอามาอัดเองเนี่ยจังหวะบิดจังหวะงอจังหวะไม่ได้ศูนย์เนี่ยมันก็มีให้เห็นนะครับแล้วก็เยอะด้วยนะครับบางทีอัดไปปุ๊บเนี่ยเวลาขับพวงมาลัยปุ๊บเนี่ยพวงมาลัยเลี้ยวไปขวาเองเลี้ยวไปซ้ายเองเลยนะครับเพราะว่าจังหวะที่เราอัดเข้าไปเนี่ยมันบิดนะครับเราซื้อลูกยางจากร้านอะไหล่เข้ามาปุ๊บเนี่ยเวลาอัดเข้าไปปุ๊บมันบิดนะครับองศาไม่ได้นะครับลักษณะนี้นะครับเวลาใช้ไฮดรอลิกอัดเนี่ยมันอาจจะดีกว่านะครับจะแม่นยำกว่าใช้มือต่อเข้าไปนะครับและอีกตัวนึงก็คือตัวนี้นะครับบูทโชคอัพนะครับถ้าลูกยางมันหลวมมันสึกมันใกล้จะเน่าแล้วลักษณะนี้มันก็จะเกิดเสียงดังได้นะครับเวลาเลี้ยวปุ๊บเนี่ยดังก็ได้นะครับหรือเวลาวิ่งเนี่ยดังก็ขึ้นมาอะไรก็ได้นะครับในวิถีของช่างเนี่ยจะดู3-4จุดที่ผมอธิบายมาเนี่ย
ลักษณะนี้นะครับคือในความเป็นช่างเนี่ยต้องไล่ดูนะครับคือจะไปบอกเจาะจงกัน1 2 3 4 5 6 7 8 9เลยเนี่ยมันก็ไม่ได้นะครับแต่เวลาดูเวลาเจอปัญหาเนี่ยก็ต้องเป็นลักษณะนี้นะครับก็ต้องค่อยๆไล่ดูนะครับว่ามันจะเป็นลักษณะไหนยังไงนะครับในวิธีของช่างนะครับขอบคุณนะครับที่ถามเข้ามานะครับขอบคุณนะครับสำหรับ FC นะครับทุกท่านนะครับขอบคุณนะครับสำหรับผู้ที่ให้กำลังใจกันเข้ามานะครับในวิถีของคลิป YouTube นะครับพยายามจะทำออกมาเรื่อยๆนะครับในช่วงหลังนี่เครื่องมือก็พร้อมขึ้นนะครับแล้วก็วิถีของความเป็นยูทูบเบอร์ก็เริ่มมากขึ้นนะครับก็พยายามที่จะต่อยอดนะครับความรู้นะครับเพื่อที่จะขยับขยายให้พวกเราได้ฟังนะครับเพื่อที่จะเป็นวิธีของการสร้างสรรค์นะครับความรู้สู่สังคมในเรื่องของผู้ใช้รถยนต์นะครับทั่วไปนะครับรวมทั้งผู้ที่สนใจในปัญหานะครับแล้วก็ถามเข้ามานะครับผู้ที่มีเรื่องราวต่างๆนานาที่จะพูดคุยให้ผมฟังนะครับก็ยินดีนะครับยินดีที่จะร่วมพูดคุยด้วยนะครับแล้วสำหรับผู้ที่ต้องการหนังสือนะครับช่างซ่อมรถมืออาชีพนะครับผมเขียนไว้ประมาณสักปี2548นะครับเมื่อประมาณสัก14 ปีที่แล้วนะครับแต่ก็ยังอัปเดตนะครับในวิถีของการลดนะครับรถที่ใช้10 ปีเนี่ยก็ยังอัปเดตอยู่นะครับในวิถีของการแก้ปัญหานะครับจะมีแผ่นซีดีอีกแผ่นหนึ่งนะครับแปะอยู่นะครับจะถ่ายรูปเป็นรูปรถไว้นะครับเป็นรูปเครื่องยนต์นะครับเป็นรูปปัญหาในเรื่องของช่วงล่างไว้นะครับในซีดีแล้วก็ในหนังสือนะครับมีการเล่าเรื่องนะครับว่าการเจอปัญหาเนี่ยเป็นลักษณะไหนยังไงนะครับก็ขอที่อยู่นะครับผู้ที่สนใจนะครับเสร็จแล้วเนี่ยก็แล้วแต่นะครับตามบุญนะครับผมก็ไม่ได้คิดนะครับไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายอะไรนะครับก็แล้วแต่นะครับเพราะผมส่งไปปุ๊บเนี่ยมันมีค่าส่งนะครับเสร็จแล้วเนี่ยคุณก็ทำบุญนะครับผมจะให้บัญชีไปนะครับแล้วแต่นะคุณจะทำบุญอะไรคุณก็ทำมานะครับเพื่อเป็นทุนในการทำงานนะครับในการทำงานของการเป็นYouTube นะครับช่างซ่อมรถมืออาชีพนะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับคำถามนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับในคำถามต่อไปนะครับผมพยายามจะเล่าให้พวกเราฟังนะครับเพื่อความรู้นะครับความเข้าใจนะครับผู้ใช้รถนะครับอย่าโกรธกันนะครับเวลาขับรถนะครับแล้วก็ให้มีความเมตตานะครับแล้วก็ให้อภัยกันนะครับจังหวะเวลาเราลงถนนเนี่ยปุ๊บเนี่ยความโกรธความโมโหเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับแล้วก็เคารพกฎจราจรนะครับเพื่อที่จะเดินทางด้วยปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะครับรวมทั้งในเรื่องของอุบัติเหตุนะครับเพื่อที่จะให้มีชีวิตอยู่ยืนนานนะครับจะได้มีความสุขความสมบูรณ์แบบกันในวิถีของชีวิตนะครับแล้วก็ให้อภัยกันเมตตานะครับให้อภัยนะครับทุกเรื่องจะperfect นะครับเต็มร้อยนะครับด้วยความเมตตาและให้อภัยกันนะครับแล้วเจอกันนะครับในคลิปต่อไปนะครับช่างซ่อมรถมืออาชีพครับคิดถึงนะครับคิดถึงกันทุกคนนะครับ